ดีค่ะมิลินชาแนลนะคะ6:15 นาทีประมาณนี้เลยตื่นแต่เช้าดูสิเมฆหมอกแอบตกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ฝนตกปอแปะปอแปะถ้าทางวันนี้จะทั้งวันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแอบมาดูชีวิตนกบินตะกี้บินต้นไม้ต้นเนี้ยมีต้นใหม่ต้นข้างคลินิกค่ะข้างคลินิกต้นข้างคลินิกค่ะนกก็บินกันไปหากินเนาะมืดนกก็ตัวน้อยนะใครแล้วได้ยินเสียงไก่พอดีข้างบ้านเขาก็เลี้ยงไก่ไว้ด้วยเนาะนี่คือต้นมะขามยักษ์ถ่ายอีกมุมหนึ่งมะขามได้ยินเสียงนกนกบรรยากาศมีถังเก็บน้ำบ้านที่เขาเลี้ยงหมูเนาะเขาต้องหมูก็ชอบความเย็นฝนตกนกก็ร้องดูท้องฟ้าเป็นไงท้องฟ้าได้ยินใจใครเปิดภาคใหญ่ภาคใหญ่ต้นไผ่ไม่ใช่ต้นมะม่วงนะใบมันใหญ่มากแล้วแค่นี้ก่อนนะคะดูบรรยากาศเลยไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยเพราะว่าพื้นมันจะแฉะมากดูพื้นถนนยังไม่แห้งเลยค่ะสวัสดีค่ะมินชาแนลค่ะ